สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนผมโฟกจาก Foky Football Boost นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่คลิปวิดีโอรีวิวรองเท้าสตั๊ดจากผมเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีรองเท้ารุ่นที่น่าสนใจมาฝากกันอีกแล้วนะครับรองเท้าที่อยู่ตรงหน้าเพื่อนๆคู่นี้คือเจ้า Nike Mercurial Vapor 14 Elite นะครับผมในชุดพื้นแบบ AG นะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นรองเท้าสายสปีดนะครับหรือว่ารองเท้าตระกูล Mercurial รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Nike เลยนะครับซึ่งเดี๋ยววิดีโอตัวนี้ผมจะมาพูดให้ฟังกันนะครับว่ามันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นที่แล้วมากน้อยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงชุดพื้น AG นะครับซึ่งเป็นไฮไลท์ของวิดีโอตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นชุดพื้นสำหรับหญ้าเทียมที่ไม่มีวางจำหน่ายในประเทศไทยนะครับแล้วก็น่าจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้เล่นในประเทศไทยหลายๆคนแน่นอนนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันนะครับผมเรามาเริ่มต้นกันที่ upper กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าใครได้ติดตามรองเท้าตระกูล Mercurial มานะครับผมหรือว่าเคยใส่ตัว Vapor 13 ซึ่งเป็นรุ่นที่แล้วก่อนที่จะเป็นรุ่นล่าสุดตัวนี้มานะครับก็น่าจะพอทราบกันว่ารุ่นที่แล้วเนี่ย upper ของมันจะเป็นวัสดุจะเป็นผ้าถัก Flyknit นะครับทั้งตัวเลยแต่ว่า Vapor 14 ตัวเนี้ย Flyknit จะเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบของ upper เท่านั้นจะไม่ได้เป็นวัสดุหลักทั้งหมดอีกแล้วนะครับผมซึ่งใน Vapor 14 ตัวเนี้ยผ้าถัก Flyknit จะมีอยู่แค่บริเวณหลังเท้านะครับตรงบริเวณแนวร้อยเชือกตรงนี้นะฮะเนี่ยจะมีเขียนว่า Flyknit ไว้ด้วยนะครับผมรวมถึงบริเวณรอบข้อเท้านะครับตรงนี้นะครับรอบๆตรงนี้ซึ่งด้วยความที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยใช้เป็นวัสดุผ้าถัก Flyknit เนี่ยก็จะทำให้วัสดุตรงนี้มันสามารถยืดหดตัวได้มากนะครับทำให้เราสามารถสวมรองเท้าได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ให้ฟีลที่เหมือนกับการสวมถุงเท้านั่นเองนะครับทีนี้นอกจากพาร์ทที่ผมพูดไปแล้วเมื่อกี้ส่วนที่เหลือทั้งหมดของ upper เนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นที่แล้วแบบสิ้นเชิงแล้วคือจะไม่ใช่วัสดุผ้าถักเลยนะครับผมวัสดุที่เหลือเนี่ยจะเป็น upper ที่เป็นวัสดุสังเคราะห์ที่ Nike เรียกชื่อรวมๆของตัว Vapor 14 upper ตัวเนี้ยว่า Vapor Posit นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาชำแหละพูดให้ฟังกันทีละพาร์ทเลยเพราะว่าเจ้า Vapor Posit เนี่ยประกอบไปด้วยหลายชั้นแล้วก็แต่ละชั้นก็จะมีความพิเศษของมันแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆพูดให้ฟังกันทีละพาร์ทเลยนะครับเริ่มต้นที่พาร์ทแรกกันก่อนเลยพาร์ทแรกคือด้านในสุดของรองเท้านะครับด้านในสุดของรองเท้าที่เราจะมองเห็นก็ได้เป็นแบบเป็นชั้นสีขาวๆตรงนี้นะครับเป็นชิ้นสีขาวด้านในนะครับด้านในทั้งหมดจะเป็นตัวนี้หมดเลยนะครับซึ่งมีชื่อว่า Alveol Q Lining ตัวนี้นะครับซึ่งลักษณะของมันจะเป็นคล้ายๆกับเป็นผ้ากำมะหยี่บางๆนิ่มๆนะครับผมแล้วก็จะเห็นว่ามีการเจาะรูบางส่วนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อลดน้ำหนักตัวเนี้ยเหตุผลที่เขาใช้วัสดุแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการจะให้สัมผัสที่นิ่มเท้าเวลาที่เราสวมใส่นั่นเองนะครับผมแม้ว่า upper จะเปลี่ยนไปเป็นวัสดุสังเคราะห์ทั้งหมดแต่ว่าก็ยังได้ฟีลที่นิ่มสบายเท้าเหมือนเดิมเพราะว่าด้านในเป็นเจ้า Alveol Q Lining ตัวนี้นั่นเองนะครับโอเคชั้นที่2นะครับชั้นถัดมาซึ่งจะเป็นกับชั้นที่วัสดุหลักๆเลยของรองเท้าของ upper ตัวนี้นั่นเองนะครับก็คือเป็นชั้นที่มีชื่อว่า Titan Synthetic นะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นวัสดุสังเคราะห์ซึ่งหน้าที่หลักๆของมันก็คือจะเป็นเรื่องของเป็นโครงสร้างให้กับรองเท้านะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Titan Synthetic เนี่ยมันประกอบไปด้วยหลายๆชิ้นเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังกันทีละชิ้นนะครับผมแต่จะพูดเฉพาะส่วนที่สำคัญแล้วกันนะก็เริ่มต้นที่ด้านหน้าสุดก่อนเลยนะครับด้านหน้าสุดที่เพื่อนๆเห็นเป็นแถบตรงขอบรองเท้าด้านหน้าตรงนี้นะฮะน่าจะพอมองเห็นกันได้นะไม่ว่าแสงมันจะดูแบบว่านิดนึงนะครับตรงนี้นะครับจะมีชื่อว่า Toe Reinforcer นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกับตัวเทียบกับตัว Dragonfly นะครับซึ่งมันจะเห็นได้ชัดเจนกว่าตัว Dragonfly นี่จะเป็นสีพิเศษนะครับซึ่งเป็นสีเปิดตัวรุ่นนะครับตัวนี้ผมต้องอธิบายนิดนึงว่าที่ผมไม่เอาตัว Dragonfly เนี่ยมารีวิวแม้ว่ามันจะเห็นลักษณะต่างๆชัดกว่าเพราะว่าตัวนี้มันเป็นของที่ใส่แล้วนะครับเป็นรองเท้าที่สวมแล้วผมยืมเพื่อนมาอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อเอามารีวิวประกอบกับรองเท้าคู่นี้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะดูยากนิดนึงเนาะผ้าต่างๆมันสีมันจะถูกแบบว่าถูกกลืนไปบางส่วนแต่ว่าตัวนี้จะเห็นได้ชัดกว่าก็เลยจะเอามาเปรียบเทียบให้ดูกันเห็นชัดๆนะครับซึ่งถ้าเป็นสี Dragonfly ก็จะเห็นตัว Toe Reinforcer เป็นสีแดงชัดเจนขึ้นนะครับวัสดุตรงนี้ไอ้เจ้าตัว Titan Synthetic ที่ตั้งชื่อว่า Toe Reinforcer ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อเพิ่มความทนทานในบริเวณหน้าเท้าตรงนี้เหมือนกับว่าให้รองเท้ามันเปิดได้ยากขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับมาดูส่วนถัดมาของTitan Synthetic นะครับก็คือส่วนด้านหน้าเท้าตรงนี้นะครับซึ่งมีชื่อว่า Vamp Lining นะครับก็มันจะเป็นถ้าเพื่อนๆมองเห็นดูจะเห็นว่ามันมีรอยปุอยู่ด้านในด้วยเนาะ
ก็เจ้าแวมไลนิ่งตัวเนี้ยเขาออกแบบให้มันบางลงนะครับเพื่อที่ว่ามันจะได้มอบฟีลลิ่งที่ใกล้เคียงกับการใช้เท้าเปล่ามากยิ่งขึ้นให้กับผู้สวมใส่นั่นเองนะครับตัวนี้จะเห็นได้ชัดเจนขึ้นในสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับสำหรับตัว Dragonfly ตัวนี้นะครับโอเคพาร์ทถัดมานะครับก็คือตัวแถบสีเข้มตรงนี้นะครับซึ่งมีชื่อว่า Speed Band นะครับผมซึ่งจริงๆ Nike เขาเรียกว่า Speed Banding นะแต่ผมว่าคิดว่าถ้าตามไวยากรณ์มันน่าจะเรียกว่า Speed Band มากกว่านะครับก็ Speed Band ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับทำหน้าที่เป็นเหมือนเข็มขัดนั่นแหละที่ล็อกเท้าของเราให้มั่นคงเวลาที่เคลื่อนที่นะครับก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับตัว Dragonfly ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่นะครับเห็นได้ชัดๆเลยนะครับส่วนพาร์ทที่เป็นสีชมพูตรงนี้เขาไม่ได้พูดถึงไม่ได้ระบุชื่ออะไรไว้นะครับก็ถ้าให้ผมคาดเดานะครับก็น่าจะเป็นวัสดุน่าจะเป็นการออกแบบเดียวกับตัวแวมไลนิ่งด้านหน้านั่นแหละเพราะว่ามันเป็นพาร์ทที่เราเน้นใช้การสัมผัสบอลก็จะต้องการให้เฟรมเป็นฟิลที่แบบว่าบางๆใกล้เคียงเท้าเปล่ามากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมทีนี้ตัวชั้นที่2ซึ่งก็เป็นพาร์ทไททันซีเนติกที่ผมพูดถึงไปก็จะหมดเพียงเท่านี้นะครับส่วนประกอบมันจะเป็นอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับตอนนี้พูดไปแล้ว2พาร์ทนะครับพาร์ทแรกด้านในสุดเอาเบลคิวไลนิ่งและพาร์ทที่2คือชิ้นส่วนทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ยรวมกันว่าเป็นไททันซินเทติกนะครับคราวนี้มาดูชั้นที่3เนี่ยจะมีชื่อว่าengineer mesh นะครับ engineer mesh คืออะไรมันคือตัวโครงตะข่ายตรงนี้ครับด้านนอกตรงเนี้ยซึ่งเกิดจากเส้นใยสังเคราะห์ที่เอามาทอให้เป็นเหมือนลักษณะเหมือนตะข่ายนะครับน่าจะมองเห็นกันได้ชัดเจนนะครับมันเป็นตะข่ายที่หุ้มอยู่ด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเจ้า Engineer Mesh ตัวนี้ก็นอกจากมันจะช่วยเพิ่มเหมือนกับว่าเพิ่มความฝืดนะครับให้มันมีแบบว่าเวลาที่เราสัมผัสบอลเนี่ยมันมีความฝืดเพิ่มมากขึ้นแทนที่จะเป็น upper แบบพื้นเรียบๆโล่งๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับแพทเทิร์นของมันเนี่ยจะเห็นว่ามันมีช่องว่างระหว่างเส้นใยสังเคราะห์ของมันเนี่ยที่แตกต่างกันในแต่ละบริเวณด้วยอย่างเช่นบริเวณช่วงกลางเท้าจะเห็นว่ามันค่อนข้างเป็นแบบสี่เหลี่ยมยาวๆเนาะสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆแต่พอมาถึงพาร์ทที่เป็นสปีดแบนด์เนี่ยมันจะกลายเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นตารางที่เท่ากันนะครับแล้วก็พอมาส่วนหน้าเนี่ยมันก็จะเริ่มกลับมายาวขึ้นอีกแล้วนะครับจะมาห่างขึ้นอีกแล้วซึ่งเหตุผลที่เขาออกแบบไว้อย่างเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนกับเป็นตัวเสริมอีกตัวหนึ่งที่มันมาช่วยในเรื่องของการซัพพอร์ตเท้านะครับบริเวณที่เขาทำเป็นตาทีตรงเนี้ยก็เหมือนมันจะช่วยแบบว่าเพิ่มความมั่นคงของบริเวณดังกล่าวเนี่ยอีกชั้นหนึ่งนอกจากมีสปีดแบนด์แล้วก็ช่วยเสริมตัวเมชเข้าไปในตัวนี้ไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้มันมีประสิทธิภาพในการล็อกเท้าในการเคลื่อนที่ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกในขณะที่ส่วนที่เขาไม่ได้เน้นในเรื่องของการล็อกเท้ามากนักเช่นบริเวณที่ใช้สัมผัสบอลตรงเนี้ยตรงด้านข้างเท้าแล้วก็หน้าเท้าเนี่ยก็ทำให้มันห่างๆซะหน่อยเพื่อที่ว่ามันจะได้มีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นให้ได้ฟีลสัมผัสที่แบบเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมตัวนี้คือ Engineer Mesh นะครับซึ่งDragonflyก็น่าจะเห็นได้ชัดเจนกว่าด้วยนะครับลองดูจะเห็นว่านี่นะครับจะห่างแล้วก็มาถี่ตรงสปีดแบนด์นะครับแล้วก็กลับมาห่างอีกทีในส่วนด้านหน้าเท้านะครับผมโอเคนั่นคือชั้นที่3ของ upper นะครับ Engineer Mesh อันนี้มาพาร์ทสุดท้ายชั้นนอกสุดของ upper web composite ตัวนี้นะครับชั้นที่4ก็คือซิลิโคนที่เคลือบด้านนอกสุดที่เขามีชื่อว่า Duragon Wet Coating หรือเปล่าผมจำชื่อไม่ได้ละ Duragon Wet Traction ครับขออภัยก็คือจะเป็นซิลิโคนเคลือบด้านนอกสุดเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการสัมผัสบอลเวลาที่รองเท้าเปียกน้ำนั่นเองนะครับมันจะคล้ายๆกับ ACC นั่นแหละซึ่ง ACC จริงๆก็ยังมีอยู่ด้วยนะเขายังมีตราอยู่ตรงนี้เลยนะผมก็ไม่เข้าใจว่ามันช่วยเสริมหน้าที่ซึ่งกันและกันหรือว่ายังไงเขาก็ไม่ได้พูดถึงเอาไว้ชัดเจนมากนะครับก็เอาเป็นว่าดูไว้ว่ามีละกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลให้แบบว่าคุณจับบอลไม่ลั่นเลยแม้ว่าจะใช้กลางสนามที่เปียกรองเท้าแฉะแล้วก็แบบจับบอลดูดติดเท้าอะไรขนาดนั้นมันก็คงไม่ขนาดนั้นมันก็แค่ว่าอาจจะมีส่วนเล็กๆน้อยๆที่ช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้นเวลาที่ใช้งานในสภาพสนามที่เปียกรองเท้าที่เปียกอยู่นั่นเองนะครับผมก็เป็นส่วนเสริมเล็กๆน้อยๆนะครับผมประมาณนั้นทีนี้บางส่วนที่ผมไม่ได้พูดถึงกันไปแม้ว่า Nike เขาจะใส่เป็นแบบก็ว่าเป็นเทคโนโลยีอะไรของเขาไว้ในหน้าเว็บไซต์อะไรของเขาเนี่ยเช่นตัว Speed Band ตัวเนี้ยซึ่งมันก็เป็นแค่ผมใช้คำว่าเป็นแค่การตกแต่งรองเท้าให้มัน
มีหน้าตามีลวดลายสวยงามขึ้นมาเฉยๆมันไม่ได้มีความสำคัญในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานอะไรใดๆเลยนะครับผมก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับมันมากมายกับอีกจุดหนึ่งที่เขาตั้งชื่อว่าอะไรนะ Speed Color Package มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะคือตัว Dragonfly ที่เป็นตัวเปิดตัวครับมันจะมีแผ่นรองพื้นนะครับซึ่งเขาเหมือนกับลิสต์เทคโนโลยีสำคัญที่เขาใส่ไว้ใน Vapor 14 เอาไว้นะครับแต่ว่าอย่างเจ้าข้อ5เนี่ย Speed Color Package กับข้อ6 Speed Wing เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นไม่ได้มีผลอะไรกับประสิทธิภาพการใช้งานอ่ะก็อย่าง Speed Wing ผมพูดไปแล้วเนาะส่วน Speed Color Package เนี่ยก็คือพูดถึงตัวลักษณะของหุ้มข้อเท้าเนี่ยโดยรวมคร่าวๆเฉยซึ่งเวเปอร์มันไม่มีหุ้มข้อได้ซ้ำเนอะครับเหมือนกับว่าเขาก็ใส่ชื่อเข้ามาซะอย่างนั้นซึ่งถ้าเป็นตัวซูเปอร์ฟลายมันจะมีหุ้มข้อสูงขึ้นมามันก็จะดูเป็นสปีดคอลล่าอะไรมากของเขามากยิ่งขึ้นแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรมันก็เป็นแค่ผ้าถักฟลายนิตธรรมดานะครับก็คือไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกับการตั้งชื่อให้มันเวอร์วังของ Nike สักเท่าไหร่นักนะครับผมมาดูกันต่อดีกว่าครับมาดูที่บริเวณส้นเท้านะครับตรงนี้จะมีเกราะป้องกันส้นเท้าด้านในนะครับช่วยล็อกส้นเท้าเวลาที่เคลื่อนที่ให้มั่นคงนะครับแล้วก็อีกจุดนึงนะครับตรงนี้เพิ่มเข้ามาในรุ่นนี้ก็คือเป็นแบบเป็นหางอ่ะผมใช้คำว่าเป็นหางแล้วกันมันดูชัดเจนดีเป็นหางที่แบบว่ายาวขึ้นมาจากตรงส้นเท้านะครับซึ่งก็ไม่ได้มีความสำคัญหรือไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลยก็มันก็เป็นแค่ส่วนต่อยอดเข้ามาอ่อนๆยืดหยุ่นได้ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าคนอาจจะกังวลว่ามันจะกัดส้นเท้ากัดเอ็นร้อยหวายไหมตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะแต่ว่าวัสดุมันก็ดูแบบว่าไม่น่าจะกัดนะอันนี้ต้องลองใช้งานกันไปดูอาจจะแล้วแต่คนนะครับผมส่วนด้านในมาดูพวกวัสดุบุตรงรอบๆส้นเท้านะครับนี่นะครับก็จะมีการบุโฟมเอาไว้พอสมควรเลยทีเดียวนะก็น่าจะไม่ใช่น่าจัดสิผมเคยลองสวมแล้วมันก็ใส่สบายดีนะครับนุ่มสบายดีไม่ได้รู้สึกว่าใส่ไม่สบายเท้าหรือว่าเป็นเสี่ยงต่อการกัดแต่อย่างใดนะครับใส่สบายตามปกติของเวเปอร์เลยนะครับอันนี้มาดูที่แผ่นรองพื้นกันต่อโอเคนะครับแผ่นรองพื้นตัวนี้จะเป็นด้านบนเนี่ยกล้องผมไม่โฟกัสอีกแล้วนะครับผมขออภัยด้วยโอเคนี่ครับแผ่นรองพื้นตัวนี้ด้านบนก็จะเป็นผิวสักๆธรรมดานะครับไม่ได้มีอะไรก็ไม่ได้สักมากมายครับเป็นก็เป็นแบบว่าทั่วๆไปนะครับผมสักเล็กๆนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นแผ่นโฟมสีเหลืองซึ่งมีความหนาแน่นระยะยุบตัวที่ใช้ได้นะครับผมแล้วก็มีจุดที่น่าสนใจก็คือตัวแกนกลางสีดำตรงนี้นะครับซึ่งจริงๆมีตั้งแต่รุ่นที่แล้วหรือว่า2รุ่นที่แล้วผมจำไม่ได้แล้วแต่มีมาสักพักแล้วซึ่งเป็นฟีเจอร์เล็กๆที่ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้ดูเป็นอะไรที่หวือหวาแต่มันใช้งานได้จริงคือเขาทำเป็นเหมือนเป็นแกน3มิติเห็นไหมครับจะเห็นว่ามันแบบเป็นแกนสูงนูนขึ้นมาเลยนะที่เขาออกแบบตรงนี้มาเพื่อที่จะให้มันไปล็อกกับร่องด้านในนะครับผมเนี่ยมองที่พื้นรองเท้าด้านในนะครับจะเห็นว่าเขามีร่องออกแบบไว้นะครับเพื่อที่จะให้เจ้าแกนสีดำตรงเนี้ยพอใส่เข้าไปแล้วมันล็อกไปอยู่ด้านในล็อกให้ไม่เคลื่อนไปมานะครับนึกภาพออกไหมพอแกนมันส่งเข้าในร่องมันก็จะอยู่แน่นๆนิ่งๆของมันเวลาที่เราใช้งานเนี่ยแผ่นรองก็จะไม่สไลด์ไปมาในตัวรองเท้าแล้วซึ่งการสไลด์ตัวไปมาของแผ่นรองเท้าแผ่นรองพื้นขออภัยครับของแผ่นรองพื้นเนี่ยเวลาที่ใช้งานเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญนะซึ่งรองเท้าหลายรุ่นเนี่ยไม่ได้ใส่ใจกับตรงนี้สักเท่าไหร่กันนะครับเพราะว่าเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนอกจากเท้าของเรามีโอกาสที่จะเคลื่อนไปมาในรองเท้าแล้วเนี่ยยังมีโอกาสที่แผ่นรองพื้นเนี่ยจะเลื่อนไปมาในรองเท้าอีกด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดการออกแบบนี้ที่ให้แกนมันล็อกอยู่ในช่องดังกล่าวที่เขาออกแบบไว้เนี่ยทำให้แผ่นรองพื้นเนี่ยมันไม่เลื่อนไปมาก็ทำให้เหมือนกับว่าลดการสูญเสียแรงโดยเปล่าประโยชน์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เวลาที่เราเคลื่อนที่ไปบางส่วนนั่นเองทำให้เราเคลื่อนที่ได้แบบว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นบ้างนั่นเองนะครับผมมันอาจจะฟังดูแบบว่าเป็นกิมมิคอาจจะไม่จริงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันเห็นผลได้จริงๆเลยนะใช้งานได้จริงมากๆฟีเจอร์ตัวนี้นะครับดีมากๆแล้วเขาก็เอาไปใช้ในรุ่นอื่นแล้วด้วยนะครับของ Nike เนี่ยอย่าง Phantom GT ก็เอาไปใช้แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะทีนี้เรามาพูดถึงไฮไลท์ของวิดีโอตัวนี้กันเลยดีกว่านั่นคือชุดพื้น AG นะครับผม AG ย่อมาจาก Artificial Grass นะครับผมหรือว่าหญ้าเทียมนั่นเองเพราะว่าชุดพื้นตัวนี้ออกแบบมาใช้งานสำหรับสนามหญ้าเทียมนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวพื้นเฟิร์มกราวกันก่อนเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับอันนี้ตัวพื้นเฟิร์มกราวนะครับของ Vapor 14 เชื่อเกียร์กะนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม
นี่นะครับเปรียบเทียบกันก็จะเหมือนกันเรียกว่าแทบจะเหมือนกันเลยต่างกันแค่ตัวชุดปุ่มเท่านั้นเองนะครับผมชุดพื้นตัวเนี้ยจะเป็นชุดพื้นที่เอาของเดิมจากเว็บ13มาสัดส่วนใหญ่เลยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงมาแค่บางส่วนเท่านั้นเองนะครับก็ส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเดิมเนี่ยเว็บ13เนี่ยจะมีชุดพื้นที่เขาเรียกว่าเป็น split sole คือเป็นพื้นที่เขาทำไว้แยกด้านหน้ากับด้านหลังออกจากกันนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องตกใจคือด้านในตัวรองเท้ามันมีพื้นของมันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวแผ่นที่เขาเอาไว้ติดปุ่มรองเท้าเนี่ยเขาทำออกมาเป็นแบบว่าด้านหน้าชิ้นหนึ่งด้านหลังชิ้นหนึ่งเท่านั้นเองให้มันดูเหมือนกับว่าไม่มีพื้นอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีพื้นอยู่ด้านในนะฮะเว็บ14เนี่ยเขาเสริมแกนกลางตรงนี้เชื่อมระหว่างแผ่นด้านหน้ากับแผ่นด้านหลังเอาไว้ซึ่งแกนกลางตัวเนี้ยมันจะช่วยเพิ่มความแข็งตัวของตัวเนี้ยทำให้พื้นเนี่ยมันดีดตัวได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเพราะมันงอยากขึ้นนะครับพื้นมันก็จะดีดตัวได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังจะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Aero Track สักอย่างขออภัยผมจำชื่อไม่ได้ซึ่งก็จะอยู่ในรูปของเจ้าแถบสีเขียวตรงนี้ที่เป็นตัว V นะครับผมนะครับก็Aero Track Spy นะครับผมขออภัยด้วยผมจำชื่อไม่ได้จริงๆซึ่งเจ้าตัว Aero Track Spy สีเขียวตรงนี้จริงๆแล้วมีตั้งแต่รุ่นที่แล้วนะครับเว็บ13ก็มีนะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำในลักษณะที่เป็นสีเขียวแบบว่าเห็นอย่างนี้นะครับตัว AG ก็มีนะนี่นะครับก็คือตัวนี้จะช่วยเสริมลักษณะเดียวกับตัวแกนกลางเลยคือเสริมความแข็งของบริเวณนี้ให้มันเงาะดีดตัวได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทีนี้แต่ว่าถ้าเป็นชุดพื้นเฟิร์มกราวด์ FG ตัวนี้ก็จะเห็นว่าปุ่มมันจะเป็นปุ่มทรงใบมีดนะซึ่งใช้คล้ายๆกับพื้นของเวเปอร์13เลยขออภัยครับจะค่อนข้างคล้ายกับเวเปอร์13เลยแต่ตัวที่แตกต่างกันเนี่ยคือตัวชุดพื้น AG ของเวเปอร์14ตัวเนี้ยจะแตกต่างจาก AG Pro ของเวเปอร์13พอสมควรในทีเดียวนะครับแต่ว่าจะเรียกว่าเป็นชุดพื้นใหม่ก็ไม่ได้สักทีเดียวนะครับเพราะว่าถ้าใครติดตามรองเท้าของ Nike มาสักระยะหลายๆปีแล้วเนี่ยจะทราบได้ว่ามันจะมีชุดพื้น AG ตัวก่อน AG Pro เนี่ยซึ่งมีลักษณะคล้ายกับชุดพื้นตัวนี้เลยนะครับตัวนั้นจะมีชื่อว่า AGR นะครับซึ่งลักษณะเหมือนกับตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่า AG เฉยๆนะก็มันจะมีจำนวนปุ่มที่มากกว่า AG Pro ของ Vapor 13นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าปุ่มจะกว้างขึ้นด้วยนะเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วดังนั้นตัวชุดพื้น AG ตัวใหม่ของ Vapor 14ตัวเนี้ยก็คิดว่าน่าจะสบายเท้ามากกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่าตัว AG Pro ของรุ่นที่แล้วด้วยนะครับผมทีนี้ทำไมเขาถึงออกแบบชุดพื้นแบบนี้ออกมาสำหรับสนามหญ้าเทียมทำไมแบบนี้ถึงเรียกว่า AG นะครับก็มาลองดูกันนะครับที่ตัวปุ่มเนี่ยจะเห็นว่าลักษณะปุ่มมันจะเป็นปุ่มกลมนะไม่เหมือนกับเฟิร์มกราวที่เป็นปุ่มใบมีดนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มกลมหมดเลยแล้วก็นอกจากมันเป็นปุ่มกลมแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแกนกลางของมันเนี่ยแกนกลางของปุ่มเนี่ยมันกลวงเป็นรูนะครับผมบางคนเขาเรียกว่าปุ่มโดนัทนะครับนอกจากนี้เนี่ยวัสดุของปุ่มเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกที่มีความอ่อนเป็นพิเศษจะอ่อนกว่าพลาสติกที่เขาใช้ทำปุ่มเฟิร์มกราวนะครับแม้ว่ามือผมอาจจะแบบว่าลองบีบแล้วมันอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงความยืดหยุ่นความหดของตัวชุดปุ่มมากนักแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของน้ำหนักตัวเวลาที่เราใช้งานจริงเนี่ยปุ่มตัวนี้มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่ามันจะสามารถยุบสามารถยืดหยุ่นของมันได้นะครับซึ่งความยืดหยุ่นของตัวชุดพื้น AG ตัวนี้แหละคือไฮไลท์สำคัญของปุ่ม AG นะครับเพราะว่าการใช้งานปุ่มเฟิร์มกราวเนี่ยบนสนามหญ้าเทียมเนี่ยเนื่องจากว่าสนามหญ้าเทียมเนี่ยมันไม่มีพื้นดินที่สามารถหลุดไปกับปุ่มรองเท้าเวลาที่เราถอนเท้าออกจากพื้นได้นึกภาพไหมครับเวลาที่ถ้าเราวิ่งแล้วเราถอนเท้าออกจากพื้นเนี่ยถ้าเป็นสนามหญ้าจริงเนี่ยมันจะเป็นดินใช่ไหมแล้วดินมันสามารถหลุดออกไปกับปุ่มรองเท้าได้มันก็เลยจะไม่มีปัญหาเรื่องของอาการที่เขาเรียกว่าอาการแบบปุ่มล็อกพื้นสนามนะครับแต่ว่าพอเป็นสนามหญ้าเทียมหรือพรมหญ้าเทียมแบบนี้ก็ตามนะครับเนื่องจากมันไม่ใช่ดินใช่ไหมมันก็จะไม่สามารถหลุดออกไปตามปุ่มได้พอท่าของเราถ้าใช้ปุ่มใบมีดแบบนี้ปักลงไปปุ๊บในบางจังหวะที่เราลงหนักตัวไปแล้วเราต้องการจะถอนเท้าออกหรือว่าเราต้องการจะบิดเท้าเนี่ยปรากฏว่าพอดินมันไม่หลุดตามปุ่มปุ๊บมันก็เลยล็อกให้ปุ่มเนี่ยมันอยู่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับหยุดนิ่งอยู่กับพื้นสนามพอรองเท้ามันถูกล็อกให้หยุดนิ่งไปไหนไม่ได้ก็ทำให้แบบว่าข้อต่อของร่างกายของเรามันก็จะเสี่ยงต่อ
การพลิกการแพลงการบาดเจ็บต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่ารองเท้ามันล็อกไงแต่ว่าร่างกายเราโมเมนตัมของน้ำหนักตัวมันไปแล้วนึกออกไหมครับนี่คือเหตุผลที่ปุ่มเฟิร์มกราวค่อนข้างเสี่ยงในการใช้งานหญ้าเทียมโดยเฉพาะปุ่มแบบใบมีดแบบนี้นะครับในขณะที่ถ้าเป็นปุ่ม AG แบบนี้เนื่องด้วยลักษณะของมันที่ผมบอกไปแล้วว่าวัสดุมันมีความยืดหยุ่นบวกกับแกนกลางที่มันกลวงเนี่ยทำให้พอปักลงไปแล้วครับน้ำหนักตัวเนี่ยทำให้ปุ่มมันสามารถแบบว่าหดตัวหรือว่ายืดหยุ่นของมันได้ทำให้การบิดตัวหรือว่าการถอนตัวเนี่ยแม้ว่าสนามมันจะไม่สามารถหลุดตามปุ่มไปได้แต่ปุ่มมันสามารถยืดหยุ่นหรือว่าให้อิสระของร่างกายครับในการที่บิดตัวหรือว่าถอนเท้าออกได้ง่ายกว่าปุ่มมันจะไม่ล็อกพื้นว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็จะทำให้ปุ่ม AG เนี่ยใช้งานกับสนามหญ้าเทียมได้ปลอดภัยกว่ามากนะครับนี่คือข้อดีของการใช้ปุ่ม AG นะครับซึ่งตัวนี้สำคัญมากจริงๆนะถ้าใครเคยใช้เนี่ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากในเรื่องของความสบายและ1และความปลอดภัย2นะครับดังนั้นถ้าใครที่เล่นหญ้าเทียมอย่างเดียวจริงๆนะแต่ว่าไม่เอาไปใช้กับหญ้าจริงเลยเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ปุ่ม AG แบบนี้ดีกว่ากันมากนะครับแม้ว่าจะไม่มีขายในไทยแต่ว่ามันมีขายที่ต่างประเทศนะคือสามารถหาซื้อได้นะครับแน่นอนว่าถ้าใครต้องการใครสนใจจริงๆเนี่ยสามารถสั่งกับทางเพจ f o k y Phone Boost ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึงวิธีในช่วงท้ายคลิปนะครับก็ให้เป็นว่าให้ตระหนักถึงความสำคัญของปุ่ม AG เอาไว้ก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมอันนี้คือทั้งหมดของเทคโนโลยีของเจ้า Vapor 14 Elite AG ตัวนี้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักกันเลยดีกว่านะครับผม Vapor 14 Elite AG ตัวนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ 9.5 US นะครับ 275 JP มาดูกันเลยว่าหนักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่านี่เป็นชุดพื้น AG นะครับซึ่งด้วยวัสดุต่างๆของมันด้วยจำนวนปุ่มเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องหนักกว่าพื้นเฟิร์มกราวที่ขายทั่วไปในบ้านเราสักหน่อยอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันเลยว่าหนักเท่าไหร่นะครับก็จะเห็นว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ212 กรัมต่อข้างนะครับซึ่งก็เป็นน้ำหนักที่ไม่ได้มากเลยนะครับสำหรับรองเท้าชุดพื้น AG นะครับดังนั้นใครที่กังวลว่าแบบใช้เฟิร์มกราวดีกว่าไหมมันเบากว่าผมคิดว่าเราแลกน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่ประมาณแบบสัก10 กรัมเนี่ยกับชุดพื้นที่ให้ความปลอดภัยที่มากกว่าแล้วก็เคลื่อนที่ได้ดีกว่าสำหรับสนามหญ้าเทียมโดยตรงนะผมคิดว่ามันคุ้มค่ากว่ากันเยอะครับมันไม่ได้หนักที่แบบว่าจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกถึงความแตกต่างขนาดนั้นนะครับเพียงแค่10 กรัมเท่านั้นเองโดยประมาณนะครับผมเดี๋ยวผมดูเทียบกับตัวเฟิร์มกราวของอีกคู่หนึ่งแต่ว่าอันนี้มันเป็นไซส์คนละไซส์กันนะฮะอันนี้จะเป็น 8.5 US แต่เทียบให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่ามันหนักต่างกันสักเท่าไหร่กันเชียวนะครับอันนี้จะเห็นว่าหนักประมาณ194 กรัมแต่ว่าอย่าลืมว่าอันนี้คนละไซส์กันนะครับอันนี้มันแค่ 8.5 US นะครับดังนั้นผมคิดว่าถ้าเป็นไซส์เดียวกันเนี่ยมันน่าจะหนักประมาณ200 กรัมซึ่งถ้าพูดถึง200 กรัมของตัวเฟิร์มกราวกับ212 กรัมของ AG แล้วเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยแค่12 กรัมเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็ผมคิดว่าถ้าเราเล่นหญ้าเทียมโดยตรงอย่างเดียวเนี่ยใช้ AG นะครับมันปลอดภัยกับคุณมากกว่าแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะเล่นฟุตบอลได้สนุกแล้วก็รู้สึกอุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับผมก็ลองใช้ AG กันจะดีกว่านะครับผมครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Nike Mercurial Vapor 14 Elite ชุดพื้น AG ของผมตัวนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจตัว Vapor 14 ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดพื้นเฟิร์มกราวทั่วไปหรือว่าชุดพื้น AG สำหรับหญ้าเทียมแบบนี้ก็ตามนะครับก็จะได้ทำความรู้จักกับมันกันมากขึ้นแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเรื่องคำแนะนำในการเลือกไซส์นะครับเพื่อสวมใส่ผมแนะนำให้ใส่แบบตรงไซส์หรือว่าเลือกใส่ไซส์เดียวกับ Vapor 13 รุ่นที่แล้วได้เลยนะครับฟิลการสวมใส่เนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับฟิลค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆเลยทรงเหมือนเดิมเลยนะครับผมฟีลลิ่งการสวมใส่แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าเรื่องของความแตกต่างจะเป็นเรื่องของการใช้งานจริงซะมากกว่าซึ่งอันนั้นผมยังไม่ได้ลองก็เลยจะไม่ขอพูดถึงนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเลือกไซส์สำหรับคนที่สนใจนะครับแล้วก็สำหรับชุดพื้น AG ตัวนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาสั่งพรีออเดอร์กันได้นะครับที่เพจของผม Foky Football Boost นะครับซึ่งผมจะใส่ลิงก์ที่ description ด้านล่างครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับผมราคาไม่แพงแน่นอนนะฮะก็สำหรับวิดีโอตัวนี้ก็คงจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถ้ายังไงใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกด subscribe ติดตามนะครับแล้วก็กดปุ่มรูปกระดิ่งเพื่อที่มีเวลาที่มีวิดีโอตัวใหม่มาเนี้ยจะได้มีการแจ้งเตือนให้เพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องพลาดวิดีโอดีๆไปนะครับผมแล้วก็ยังไงฝากติดตามนะครับข้อมูลข่าวสาร
รองเท้าสตั๊ดสำคัญจากทาง Foki Football Boots นะครับจะมีทางทั้ง Facebook แล้วก็ทาง Instagram นะครับซึ่งลิงก์ของทั้ง2ช่องทางอยู่ใน description ด้านล่างนะครับสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังไงสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆที่รับชมถึงเวลานี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอตัวถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ